โดยในวันนี้นะคะเรายังคงติดตามนะคะในเรื่องของพายุปลาบึกที่ได้พัดเข้ามาในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อวานนี้นะคะโดยในวันนี้ค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีค่ะก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวสรุปพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึกพร้อมกับประสานท้องถิ่นเข้าฉีดล้างทำความสะอาดสถานที่เพื่อเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวค่ะช่วงบ่ายของวันนี้นะคะนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายอวิรุธวรกิจไพศาลหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีได้ลงพื้นที่สำรวจแหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวหินโค้งหาดคุ้งวิมานตำบลสนามชัยอำเภอนายามจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่มาจำหน่ายอาหารของฝากถึงสถานการณ์จากเหตุการณ์พายุปลาบึกค่ะที่ทำให้คลื่นทะเลสูงซัดเข้าฝั่งเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งจากการสำรวจบรรยากาศในวันนี้นะคะพบว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่บ้างแล้วแต่ว่ายังคงบางตาเนื่องจากอาจจะยังไม่แน่ใจกับสถานการณ์ทางชายทะเลแต่ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะได้มีการนำเครื่องจักรมาทำการกวาดทรายจากชายหาดที่ขึ้นมาบนถนนลงหมดแล้วพร้อมกันนี้ทางนายกเทศมนตรีตำบลสนามชัยพร้อมด้วยผู้นำชุมชนได้มีการนำรถน้ำจากเทศบาลมาทำการฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณถนนแล้วก็จุดชมวิวที่ได้รับผลกระทบจากการที่คลื่นซัดทรายขึ้นมาเพื่อให้สถานที่ท่องเที่ยวกลับมาสวยงามสะอาดตามเหมือนเดิมนะคะเพื่อเตรียมรองรับกับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในวันหยุดหน้าค่ะจากด้านของนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านได้เปิดเผยนะคะบอกว่าจากเหตุการณ์พายุปลาบึกที่ส่งผลกระทบกับพื้นที่ต่างๆของจังหวัดจันทบุรีทางจังหวัดเองแล้วก็สำนักงานปภ.ได้มีการลงพื้นที่สำรวจความเสียหายตั้งแต่เมื่อวานนี้พบว่ามีพื้นที่ได้รับความเสียหาย3อำเภอ7ตำบล27หมู่บ้านคืออำเภอแหลมสิงห์อำเภอท่าใหม่อำเภอนายามส่วนอำเภอคุงแล้วก็อำเภอเมืองได้รับความเสียหายเล็กน้อยไม่เหมือนกับ3อำเภอข้างต้นนะคะในวันนี้จึงลงพื้นที่อีกครั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวด้วยว่าพื้นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรียังสามารถที่จะเข้ามาท่องเที่ยวได้เหมือนเดิมและทางท้องถิ่นก็เร่งปรับปรุงพื้นที่ให้กลับมาสวยงามโดยเร็วที่สุดค่ะโดยยังอยากให้ประชาชนเชื่อฟังคำสั่งคำแนะนำของเจ้าหน้าที่หากจะลงเล่นน้ำเนื่องจากพื้นที่ชายทะเลยังคงมีคลื่นสูงและจากการรายงานสภาพอากาศน่าจะมีคลื่นสูงไปจนถึงปลายสัปดาห์นอกจากการสังเกตคลื่นลมและธงแดงที่ปักไว้ริมชายหาดแล้วการติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดก็จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านรองพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะครับจากข้อมูลที่เราได้สำรวจแล้วเนี่ยนะครับที่โดนมากจริงก็คือ3อำเภอนะครับก็คืออำเภอแหลมสิงห์อำเภอท่าใหม่และอำเภอนายามนะส่วนอำเภอขลุงอำเภอเมืองนั่นอาจจะนิดหน่อยนะไม่ถึงขั้นเกิดความเสียหายนะครับถ้ารวมแล้วเนี่ยก็คิดเป็น7ตำบล27หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบนะฮะจากที่เมื่อวานเนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิชุรัตน์ศรีนามท่านรองผู้ว่าทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็ท่านปภ.แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราได้ลงพื้นที่กันเนี่ยก็เห็นความเสียหายค่อนข้างเยอะนะฮะบางพื้นที่เนี่ยอย่างจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เมื่อวานไม่ใช่พื้นผิวถนนแบบนี้นะครับเมื่อวานจะเต็มไปด้วยทรายกับเศษขยะแต่หลังจากที่พอเหตุการณ์เริ่มเบาบางลงหลังเที่ยงนะฮะเมื่อวานทางท่านกำนันท่านนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและหลายหน่วยงานเนี่ยได้เข้ามาพัฒนาเลยทำให้เราเห็นสภาพแบบนี้นะครับก็ถือว่าด้วยความรวดเร็วของเจ้าของพื้นที่ทั้งสองท่านนะที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการช่วยกันจัดการนะครับเพราะฉะนั้นบางหลายแห่งเนี่ยที่เราดูแล้วเนี่ยถ้าไม่เกิดความเสียหายมากนะครับเราสามารถที่จะปรับปรุงเข้าสู่สภาพเดิมได้เนี่ยก็จะปรับปรุงเข้าสู่สภาพเดิมแต่ส่วนไหนที่เสียหายต้องรอการช่วยเหลือจากทางราชการเราก็คงดำเนินการตามระเบียบของทางราชการต่อไปครับตรงนี้ท่านมองว่าจะกระทบในส่วนของการท่องเที่ยวของจันทบุรี ถ้าพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวผมว่าพื้นที่นี่เขาให้ความสำคัญสูงกับพวกเราอีกนะฮะอย่างที่บอกแล้วว่าเมื่อวานเนี่ยแค่หลังเที่ยงเท่านั้นเองนะฮะในขณะที่คลื่นก็ยังแรงอยู่แต่ด้วยความห่วงใย
พื้นที่ที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยจะไม่ได้รับความสะดวกสบายเจ้าของพื้นที่เร่งดำเนินการเลยนะเมื่อวานพื้นที่ตรงนี้ก็ได้มีการเอารถไถนะฮะเข้ามาเก็บกวาดเศษขยะเศษทรายออกนะครับแล้ววันนี้ก็มีการล้างไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็คงจะดำเนินการต่ออีกส่วนที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกเศษขยะที่อยู่ริมหาดนะครับซึ่งต้องใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็คงจะเก็บหมดนะครับครับก็ด้วยความมั่นใจนะครับผมเชื่อว่าทุกพื้นที่เมื่อวานนี้ทั้ง3อำเภอ7ตำบล27หมู่บ้านถ้าสถานที่ใดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะปรับปรุงสภาพพื้นผิวเดิมเนี่ยนะฮะให้กลับสู่สภาพเดิมได้โดยเร็วส่วนในเรื่องของการอำนวยความสะดวกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องขออภัยด้วยนะครับว่าเรายังไม่สามารถดำเนินการได้ก็คือเรื่องของหาดทรายนะฮะแต่ก็จะเห็นสภาพอีกสภาพหนึ่งนะอย่างตรงนี้เดิมเนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นทรายเนี่ยเต็มไปหมดเลยตอนนี้ก็จะเห็นเป็นตัวหินนะลอยขึ้นมาก็เหมาะกับตรงที่เราเรียกว่าหาดหินโคร่งนะครับตอนนี้ท่านก็จะเห็นหินที่สวยงามมากนะครับที่ปรากฏขึ้นมานะครับแต่ตัวทรายเองเนี่ยก็เชื่อว่าในระยะหนึ่งเนี่ยธรรมชาติก็คงจะกลับคืนมาให้กับเรานะครับ